ลงมาเอากล้องนะขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาเอากล้องตรงนี้ This ad monkey ใช่ไหมเรียกว่า This ad monkey ยังเกินเลยสวยมากเลยฮะสวยมากสวยเราจะปีนขึ้นไปสุดเลยฮะสุดเลยครับอันนี้น้ำตกบัวตองชั้นที่4เราลงไปแล้วนะเห็นไหมโอ้โหสุด